จบหากได้พบเมื่อต้องเป็นสาวขึ้นใหม่เจ้าคงจะงามโชว์มากกว่าสาวใดคุณพลายเป็นใส่ครับมักสาวเท่าห่างเรือไว้กระเสียวคนสุดแดนแม้ได้เคียงคู่เจ้าโอวาสนานำพาให้เฮาไว้มักสาวเท่าบ่นเจ้าหวงอกแต่ตายเวลาใกล้บ่อยขึ้นมันเสียวันเลยจังหวะเขาเห็นจะได้อาจารย์ต้องรับแยกก็ต้องอะไรครับสุดยอดมากครับเสียงครับเราโดยจะถ่ายดนตรีครับเมื่อบุญประดาได้ผ่านสาวเท่าอายุเจ้าสิ่งสบายไว้งามสมเท่าสาวเจ้าปากแดงจะน้องเป็นเสน่ห์แรงแทงใจสาวสำนี40 ปีน้องยังจนหากได้พบเมื่อต้องเป็นสาวขึ้นใหม่เจ้าคงงามโชว์ภาพกว่าสาวใดบุญละพลายเชื่อใจพัดมาสาวเท่าห่างเรือไว้กระเซียวคุณสุดแสนแม้ได้เคียงคู่เจ้าโอวาสนานำพาให้เฮาไว้มันสาวเท่าไว้มันสาวเท่าว่าให้เจ้าคงพบแค่ตายขอบคุณคณะเจ้าภาพด้วยนะครับพอสิเป็นทางแม่คุยพร้อมเลยทีมงานนะครับลูกหลานของเพื่อนโมนี่นะครับขอบคุณอุทิศส่วนบุญสุขส่วนให้พ่อเชื่อใจคุณแม่สงัดนะครับพงษาให้นะครับนั่นคือผู้ประกาศที่ผู้ที่ลูกชายแต่ที่แต่น้องพี่น้องเนาะเอาไหมที่ไหนอยู่